โอ้โหดูน้ำต้มยำดีเข้มข้นมากครับนี่โอ้โหน่ากินขึ้นมาเลยคุณผู้ชมเก่งเลยเก่งขึ้นเลยเก่งขึ้นเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เจอกันในห้องทำงานนะครับก็วันนี้นะครับเราจะไปทำเมนูเด็ดกันวัตถุดิบก็จะเป็นวัตถุดิบที่เหลือจากกล่องสุ่มอาหารทะเลนะครับกล่องนี้จะเป็นกล่อง 1,000เปิดมาแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูนะครับก็รู้สึกว่าจะมีหอยเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับสำหรับผมกับพ่อคิดว่าเรียกว่าไม่คุ้มได้ไหมเรียกว่าไม่สมหวังดีกว่าเพราะเราหวังจะมีปูมีกุ้งตัวใหญ่เงี้ยเพราะมีกุ้งมังกรตัวเล็กนิดเดียวนะครับวัตถุดิบที่เหลือนะครับเราจะมาทำเมนูเด็ดกันวันนี้กินกันที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วจะทำเป็นเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูหน้าห้องก่อนนี่ผมซื้อย่าญี่ปุ่นนั่นแหละหรือว่าย่านวลนางอะไรสักอย่างคุณผู้ชมผมซื้อมาแล้วมันไม่พอนะผมก็เลยมาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ปูไว้น่าจะหลายเดือนอยู่นะกว่ามันจะทั่วแถวนี้เนี่ยมันแมงอันนี้มันเยอะมากคุณผู้ชมแถวบ้านคุณผู้ชมมีไหมแล้วก็ใช้วิธีไหนกำจัดใครมีวิธีก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูน้องกันไม่รู้ว่าเตรียมของอะไรยังไงถึงไหนแล้วครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนอันนี้ก็จะเป็นหอยแมลงภู่กับอันนี้เขาเรียกหอยอะไรน้องหอยบิดเหรอถ้าน้องจำมาพิษนะได้หอยมาเยอะมากครับกล่องสุ่ม 1,000 รอบนี้แล้วก็จะมีหอยเชลล์นี่คือแกะเปลือกออกนะครับแล้วก็เอาที่เป็นเนื้อข้างๆมันนะคุณผู้ชมมันจะมีเนื้อรอบๆอะไรออกด้วยเอาแต่เอ็นเพราะว่าตรงขอบมันเลยมีแต่ทรายเลยปลาก็จะมีปลากระพงกับเนี่ยอันนี้เขาเรียกปลาหมอเสือเหรอหอยเนี่ยมันจะมีลายๆอย่างเงี้ยวัตถุดิบก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาถามเชฟเราก่อนทำอะไรทำเมนูอะไรบ้างวันเนี้ยน้องจะเนี่ยปลากระพงราดพริกแล้วก็อันนี้น้องจะต้มยำเนาะแล้วหอยเนี่ยอันนี้น้องจะยำอ๋อนี่จะยำหอยจับแล้วหอยเนี่ยหอยนี่ก็ยรวมกันเลยต้มแล้วก็เอามายำกันเนี่ยจ้ะเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากการทอดปลาครับผมเกือบเสียผมนะครับกำลังทอดปลานะครับก็จะลวกหอยไปด้วยดอกกุนชายใบมะกรูดกระชายครับผมเครื่องน้องเตรียมไว้หมดนะครับโอ้นี่เห็นไหมหมอแล้วที่บ้านก็ใช้ตัวนี้แหละครับน้ำปลาร้าปรุงรสตราตำมั่วนะครับน้ำมะขามเปียกครับพริกกระเทียมเดือดแล้วครับใส่หอยของเราลงไปลวกกันไปเลยปิดฝาไว้อีกรอบนึงปึ๊บโอ้โหเดือดบุบๆแล้วน้ำสุกแล้วตัวใหญ่นะน้องว่าสุกแล้วเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนิดเดียวสุกแล้วน้องน้ำเย็นนะค่ะกลับไปกันครับผมอุ้ยระเบิดน้ำมันไม่โดนไม่ได้อยู่ตัวใหญ่ครับโอ้โหตัวใหญ่มากต้องเอาที่ออกไหมน้องไอ้ขนมันนะเอานี่เหรอต้องเอาได้นี่มันก็จะเหลือแล้วเราค่อยไปล้างอีกรอบนึงใช่เดี๋ยวเราก็ต้องล้างให้สะอาดอีกรอบนึงนั่นแหละที่จะได้กินก็อย่างเงี้ยแหละมันแข็งเหมือนกันนะเนี่ยนี่โอ้ตัวมันใหญ่นะหอยบีเนี่ยไม่ค่อยโหดนะเนี่ยโอ้หรือว่าถ้ามันสุกมันจะอ้าเหรอไม่รู้ดิอันนี้ไม่มีอะไรให้เราทิ้งหรอแล้วต้องไปล้างอยู่เนาะไปล้างอีกรอบหนึ่งอยู่ครับนี่เหรอไม่ได้จริงๆพี่เห็นเขากินสดด้วยนะอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวเราก็หั่นแล้วก็ยำด้วยเนาะได้ค่ะมันจะกรึบพ่อน่าจะชอบพ่อไม่กล้ากินหอยเดี๋ยวเราแกะหอยกันก่อนนะครับต่อไปทำต้มยำปลานะครับตะไคร้ข่าแล้วก็หอมแดงนะครับนี่น้ำเดือดแล้วครับผมใส่ปลาลงไปครับมีฟองก็ตักฟองออกสักหน่อยถ้าต้มปลานี้ต้องตักออกนะคุณผู้ชมเนี่ยฟองนั่นแหละมันจะทำให้ขาวน้ำไม่ใสนะร้อยครับปลาของเราสีมันเข้มหน่อยแต่มันไม่ได้ไหม้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันนะครับ
น้ำเปล่านะครับใส่ลงไปน้ำเริ่มร้อนนะครับใส่น้ำมะขามเปียกลงไปน้ำตาลปี๊บนะครับพริกแดงหั่นแล้วก็กระเทียมครับเอ้ยข้นๆเดือดๆนะเนี่ยรสชาติเป็นไงเนาะปิดท้ายด้วยน้ำปลานะครับคนให้เข้ากันเข้ากันนะครับน้ำราดปลาของเราเรียบร้อยครับหอยล้างมาเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้หอยอะไรไม่รู้ครับเหนียวเหรอ เอาเรื่องอยู่นะ แต่น้องว่ามันน่าจะกรึบๆแบบเวลาเคี้ยวอ่ะชิ้นบางหน่อยถ้ามันเหนียวนะนี่หั่นเป็นชิ้นแล้วครับ แล้วก็เอามารวมนี่เอาไว้ยำรวมกันเลยครับ ดูแล้วมันกรึบๆนะ ใช่ค่ะ ก็เยอะอยู่นะ พออยู่1 จานครับได้อยู่นี่ก็จะมีหอมแดงซอยนะครับพริกซอยเอาผักนี่ไม่ใส่เหรอ เดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับน้ำปลาแล้วก็นี่ครับผมน้ำปลาร้าปรุงรสนะครับ สนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะครับยี่ห้อนี้อร่อยตามด้วยน้ำมะนาวครับผมคลุกให้เข้ากันสีสันก็ชวนให้น่ารับประทานครับผมผักชีฝรั่งครับผมซอยเพิ่มสีสันเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยค่ะ ยำหอยต่อไปก็มาปรุงรสไอ้ต้มยำของเราที่ใส่ไปอะไรมะขามเปียกเนาะ ใช่ค่ะน้ำมะขามเปียก ตามด้วยน้ำปลาครับผมน้ำตาลทรายนิดหน่อย เกลือค่ะ ตามด้วยเกลือครับ ผงชูรส ผงชูรสนี่อะไรพริกเผา พริกเผาค่ะ พริกเผาด้วยเหรอ ใช่ค่ะ สูตรนี้มีพริกเผาด้วยครับคนให้เข้ากันโอ้สีสันสวยเลย ต่อไปครับอะไรอะ ใบมะกรูด ใบมะ ค่ะ กรูดตามด้วยอันนี้ใบอะไร ใบกะเพราค่ะ อ๋อมีใบกะเพราด้วยใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพราครับผมโอ้อร่อยมากครับ หอมมากเลยอ่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยโอ้หอมมากเลย ปิดไฟแล้วใส่เลย อ๋อปิดไฟก่อนมะนาวใส่ทีหลังครับ หอมมากเลยนะ โอ้โหสวยงามน้ำซุปแบบเข้มข้นนะครับโอ้โหดูน้ำต้มยำดีเข้มข้นมากครับต่อไปมาเอาน้ำราดปลานะครับ ราดลงไปเลยนี่โอ้โหน่ากินขึ้นมาเลยคุณผู้ชมนี่ปิดท้ายด้วยนี่ผักชีเพิ่มความสวยงามความหอมด้วยเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยค่ะ 3 เมนูครับผมปลาราดพริกนะครับ แล้วก็ยำหอย อันนี้ต้มยำปลานะครับ เรียบร้อยอาหารของเราวันนี้กินข้าวพร้อมหน้าอีกแล้วนะครับน้องเขยยังไม่มาไปทำงานทำโอ เอาพ่อไอพ่อชิมก่อน กินปลานะครับเนี่ยปลาทอด ปลาราดพริก ต้ม อ่ะมันทอดนะครับแข็ง นี่ลองจิ้มหน่อย ม นี่นะครับลองจิ้มนะครับผีมือลูกสาว ปลาราดพริก เป็นอันนี้เรามาทอดไอ้รอบที่แล้วเรามันนึ่งไง เป็นไงจ้า อีกับพวกขนาดอีกับพวกขนาดเหมาะ รสชาติอะไรรสชาติเป็นไง เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานน้ำมะขามเดี๋ยวอ่ะต่อไปนี่ชิมนี่ดู ให้ตุ่มแซ่บ ต้มย ต้มยำ ำใส่พริกเผาด้วยเนี่ยสีมัน อ๋อ เข้มข้นหน่อย ลองจิ้ม น้ำสุดยอดเลยเมื่อกี้ชิมดูแล้ว ต้มย ต้มยำปลาหมอเสือเป็นไงน้ำเข้มข้น ำ ไหม นั่นก็หม้อนะ มา อืม
รสชาติแตกต่างกันอันนี้มันมีกลิ่นพริกเผา ถ้าต้องกินเนี่ยผัดกะเพราอ่ะที่แบบ กะเพราแม่ ฉุนๆน่ะ ไม่บอกข่ากินตะไคร้แล้วก็เหมาะ ผ่านดีนะ พาน เอาไหมเอาเลย โอ้ ตักปลาให้แม่หน่อยแม่ลองซดน้ำดูโหสุดยอดเนี่ย เหมาะด้วยแม่ลองน้ำซุปซดน้ำดูอย่างนี่เป็นปลาเผ็ดมากไหม เผ็ดอะไร แม่ไม่ค่ ไม่ อย เดี๋ยว ได้อยู่นะ ล นี่ เจ้ามา ท้องปลานี่ก็สุดยอดนะ ประวัติพอเรื่ กินเลยแม่กินตามสบายเลยพอมีกล้องแม่ชอบเกรงหน่อยนี่เดี๋ยวขอชิมดูหอยอันนี้พ่อเป็นหอยตัวที่มันกรึบๆอ่ะ ตัวใหญ่น่ะ เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยตอนหั่นก็มันก็แบบกรึบๆเลยนะ อืม เดี๋ยวลองชิมดูเป็นไงพอชิมดูไหมสักคำไหม อ้วนบอมเอา กินหน่อย ตรงนี้นี่เลย กรึบๆอ่ะมันจะมีกลิ่นของมันอย่างหนึ่งนะหอยตัวเนี้ยดูอร่อยอยู่นะ น้ำยำพอดีเลยอ่ะใส่น้ำปลาร้าตอนเมื่อเช้าเพราะ เนี่ย เข้าเลย น้ำปลาน้ำมันเนอะ มากเลยนะ หอมนี่กินกับข้าวครับยำหอย เอาเมื่อยก็เก่ง เยี่ยม อืม เยี่ยมกัน เออ สุดยอดหน่อยไหมคะ มาเราลองนี่แล้วกัน น้ำซุปครับมันหอมใบกะเพรานะพ่อเนาะ เนี่ยมาทำใบกะเพรา ไม่กินหอยไหมกินไม่กินหอยอยู่แม่กินดู เอาเลยเพราะว่าปลาในตัวเราเขาทานหนึ่งมันกรอบแล้วมันในปลา เนื้อมันหวานดีอ่ะ เนี่ย เนื้อหวานอยู่ไหมพ่อ เนื้อหวาน เผ็ดแล้วแม่ เผ็ดมาก อันนี้ยำนี่เผ็ดนะไอ้แกงนี่ก็ไอ้ต้มส้มนี่ก็เผ็ดหน่อยแม่ก็ชอบกินเผ็ดไงน้ำราดเลยอย่างเงี้ยก็เปรี้ยวหวานมันหอมดีนะน้ำราดมันน้ำราดอย่างนี้ก็อร่อยดีนะปลานิลก็ได้ไหมปลานิลได้ไหม ได้ค่ะปลานิลปลาทับทิม ได้หมดเนาะ ทอดแล้วก็ราดอย่างเงี้ยอร่อยชอบ หมดเลย อันนั้นมีชอบปลาร้ามีกอมาดำแต่ว่ามันเผ็ดไปหน่อย อ๋อไม่ ไม่ชอบกินปลาร้า อ๋อไม่ชอบปลาร้าอยู่ เก่ง เยี่ยม หอยนี่น้องเขยไม่มาน้องเขยก็ชอบกินอยู่หอย เฮ้ยถ้าตัวใหญ่มันกรึบอยู่นะ อร่อยนะ ถ่ายรูป อืม ถ่ายรูป อร่อยตามด้วยน้ำซุปอีก เนี่ยประมาณน้ำซุปเนี่ยมั้งมันกลิ่นมันออกอะไรอย่าง เนาะมันเข้ากันนะกลิ่นกะเพราอ่ะ กินใบกะเพรามันจะร้อนๆหน่อย มันมะกรูดอ่ะก็เข้ากันดีนะ ใจดี ไม่ปลาอย่างว่าปลาเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้พ่อ ตัวกินเหมาะเนี่ย เหรอผมยังไม่ชิมเนื้อดูดี กินหนักกินหนักก็มันนะ ลอง น่ะจิ้นน่ะมันแบบเล่เนี่ยมัน ผมเรียกว่าปลาหมอลายเสือมันรู้มันลายๆอ่ะ ที่ว่าอันทอดกับอันนี้มันเหมือนกัน มันคนละอย่างพ่อปลาคนละอ อะ ย่า ไรง มันกว่า เนื้อมันแน่นี่นะ เนื้อแค่นี้นะ เนื้อมันหวานดีอ่ะ บานอ่ะ โอ้ถ้าสดๆจะขนาดไหนเนาะพ่อเนาะอันนี้ยังไม่ค่อยสดแล้วนะใช่ไหม ทางส่วนแค่นี้แล้วน่ะมันเหมาะน่ะ เน้นในนี้จะมีหอยที่เพราะว่าหอยไอ้ขาวๆอันน่ะมันคือหอยบิด หอยสีขาวน้ำตาลน่ะ ที่มันหนักๆอ่ะหอยบิด ถ้าเขาน่าจะเรียกตามที่ตัวมันบิดอ่ะน้องว่านะเขาเคยว่าหอยบิด ผมเคยเห็นในสองอย่างเนี่ยนะ เขาไม่ค่อยกินกัน ที่วัดเนี่ยหอยตัวใหญ่ๆตูแล้วก็หอยน่ะผมเคยเห็นน่ะผมแบบนั้นนะกินมันอะไรกัน หอยแมงภู่ไม่เคยเห็นนี่ตัวนี้ น้ำปูอ่ะ หอยบิดนะหอยบิด อ๋ออังกะ นับตัวใหญ่ลายๆตัวนี้ มันลายเนอะ ให้ฟังเสียงนะพ่อ กรอบไหม กรอบดี กรอบมาก ผมในกรอบขนาดนั้นน่ะ อันนี้ทอดไง ไม่ว่าจะเป็นปลาแล้วมันจะไหวสองกันมันคือมันน้ำมันเนาะ มันเข้าไปน้ำซุปใช่ มาเลยนะ ไปเดี๋ยวกินข้าวกันเนาะก็ประมาณนี้ครับขอบคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับไอ้วัตถุดิบที่เหลือจากกล่องสุ่มอาหารทะเลเราไม่ได้เอาไปทิ้งอะไรนะมาทำกินกันที่บ้านนี่แหละครับประมาณนี้พอ
เขาชอบไหนที่สุดผมชอบนี่ เนี่ยชอบเนี่ย ต้มยำอร่อย ต้มยำเนี่ยอร่อยเนาะ ไปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อาหารอร่อย วันนี้นะครับ เลย ทอดปลาแล้วก็ต้มยำปลานะครับ ยำหอยด้วย ยำหอย พ่อไม่ได้ชิมใส่น้ำปลาร้านัวมาก